รีบๆหน่อยแล้วกัน Sorry, girl.
and dressing. สวัสดีครับ Hello, sit down inside. ได้นะละลายหมดแล้ว เม็ดมันควายเนาะเอาละให้แล้วเหรอ Hello Ramadan, happy Kulak for you, lucky happy Buddha, the Indonesian Dragon Dancing Channel Kulak. โอ้โหเลือกเลยโดนดิโดนป้าหรือเพิ่งคิดเองเพิ่งคิดเอง ไอ้มาสั่งขอดูหมี่ทำได้ค่ะพี่ Bigger